วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะนี่นะคะนุกเอาเครื่องดื่มสุขภาพนะคะที่หาซื้อง่ายและราคาถูกมากๆนะคะแต่ดีต่อสุขภาพทุกคนมากๆเลยนะคะแค่คุณดื่มในตอนเช้านะคะจะช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะและที่สำคัญค่ะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดีรวมถึงนะคะช่วยนะคะลดฝ้าลดกระได้นะคะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงน้ำดื่มอยู่หนึ่งตัวนะคะที่ทานตอนเช้าและดีต่อสุขภาพต่อร่างกายมากๆเลยนั่นก็คือน้ำมะเขือเทศค่ะซึ่งปัจจุบันนี้จะนิยมดื่มมากๆเลยนะคะแต่น้ำมะเขือเทศนะคะจะดีขึ้นคูณ2นะคะต้องให้ดื่มในช่วงเช้านะคะซึ่งนะคะในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์หลักๆเลยนะคะที่สำคัญที่เราจะได้รับจากการดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้านะคะเราไปดูกันเลยค่ะน้ำมะเขือเทศนะคะเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่ดีเช่นวิตามินซีวิตามิน A โพแทสเซียมและไรโคปีนค่ะไรโคปีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องร่างกายของคุณนะคะจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระค่ะการดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้านะคะสามารถช่วยคุณได้รับสารอาหารที่จำเป็นในแต่ละวันนะคะและทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นค่ะน้ำมะเขือเทศนะคะดีกับหัวใจอย่างไรค่ะน้ำมะเขือเทศมีไรโคปีนซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะไรโคปีนสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ค่ะและลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้การดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้านะคะสามารถช่วยคุณรักษาสุขภาพหัวใจลดความเสี่ยงของโรคหัวใจรวมถึงลดความดันโลหิตสูงได้นั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะการดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้านะคะจะช่วยภูมิคุ้มกันนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะน้ำมะเขือเทศนั้นมีวิตามินซีซึ่งสูงมากๆค่ะซึ่งจำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะถ้าวิตามินซีนะคะเข้าไปในร่างกายเยอะๆจะช่วยให้ร่างกายของคุณนะคะผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้กับการติดเชื้อของโรคต่างๆค่ะการดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้าสามารถช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันและทำให้เราสุขภาพแข็งแรงได้ง่ายๆด้วยราคาที่ประหยัดแสนประหยัดนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะน้ำมะเขือเทศนะคะมีไรโคปีนนะคะเจ้าไรโคปีนตัวนี้นะคะเป็นสารอนุมูลอิสระตามธรรมชาตินะคะต่อต้านนะคะแสงแดดถ้าเราจะออกแดดนะคะควรทานน้ำมะเขือเทศอย่างน้อยๆนะคะประมาณ15นาทีก่อนนะคะสมมุติว่าเราจะไปเล่นนะคะกีฬากลางแจ้งไปดำน้ำนอกจากทาครีมกันแดดแล้วนะคะให้ทานน้ำมะเขือเทศเป็นประจำนะคะจะลดรอยดำรอยแดงนะคะฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะแบบได้ผลจริงๆโดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมนะคะแค่กินให้ถูกเวลาแนะนำว่าให้กินตอนเช้านะคะและให้กินตอนเช้าก่อนออกแดดนะคะซึ่งตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะโดยสรุปนะคะการดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้าสามารถให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายค่ะและที่สำคัญนะคะมีราคาไม่แพงค่ะเป็นเครื่องดื่มที่อุดมด้วยสารอาหารที่สนับสนุนสุขภาพของหัวใจช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะช่วยต้านช่วยลดความดันโลหิตช่วยลดความดันโลหิตสูงค่ะช่วยลดฝ้าลดกระแบบนี้แล้วควรดื่มน้ำมะเขือเทศในตอนเช้าสัก1กล่องนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยเราสามารถดูเพลย์ลิสต์เพื่อสุขภาพอื่นๆได้อีกค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ